วันนี้มีเทคนิคดีๆนะคะในการดูแลผิวเมื่อมาทะเลค่ะวันนี้มาทะเลหัวหินนะคะหัวหินนี่เลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะเอาความสวยงามความสดชื่นมาฝากทุกคนด้วยค่ะนี่เลยบรรยากาศรอบๆนะคะทะเลอยู่ตรงนู้นค่ะข้างหลังเลยแดดกำลังจ้าเลยนะคะแดดตอนเที่ยงเดี๋ยวเราให้ทริคกันว่ามาทะเลแบบนี้แต่อยากให้ผิวสวยใสผิวไม่เสียเพราะว่าแดดนะคะเราก็ต้องมีเคล็ดลับดีๆค่ะเดี๋ยวเรานั่งพักกันตรงนี้เลยเดี๋ยวให้เคล็ดลับดีๆด้วยนี่เลยเมื่อมาทะเลแบบนี้นะคะแน่นอนความสวยสดใสเราอยากได้แต่งตัวสวยๆสีสดๆนะกระโปรงเนี่ยสดๆประมาณนี้เลยสดๆแบบนี้ก็ทำได้ ผิวเราก็ต้องดูแลด้วยเช่นกันค่ะกับ3เคล็ดลับนะคะเมื่อมาทะเลทำยังไงให้ผิวสวยใสกลับไปผิวไม่เสียค่ะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแดดแรงๆแบบนี้สิ่งที่คุณต้องทำนะเคล็ดลับแรกเลยก็คือครีมกันแดดขาดไม่ได้ค่ะต้องพกมาด้วยเกรดพกมานะคะนี่เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มข้อดีนะถ้ามันไม่วอกมันไม่เหนียวคุณก็จะไม่เหนอะหนาตัวเพราะว่าในทะเลอย่างเงี้ยมันมีความชื้นมันมีความเหนียวตัวลมทะเลพัดมาความเค็มๆเนาะเนอะตัวถ้าเกิดว่าคุณทาเกดเคยทานะอีกแบบหนึ่งคือแบบมันจะเหนียวมากจับผิวเลยพอเวลาลมทะเลพัดมาพร้อมสายแน่นอนผิวนี่หนึบเลยนะคะจับไปหนึบหนับเลยแต่ตัวนี้BBกันแดดKETHYเราสามารถทาได้บ่อยเท่าที่ต้องการค่ะพร้อมทั้งเป็นบำรุงกันแดด50เท่าเมกะเบสหน้าใสแล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมก็เป็นเคล็ดลับนะคะว่าข้อแรกคุณต้องพกครีมกันแดดมาเลยเคล็ดลับที่2พกมาแล้วต้องทาให้ถูกวิธีด้วยทาให้ถูกวิธีในที่นี้หมายความว่าคุณทาน้อยไปก็ไม่ช่วยกันแดดไม่ทำให้แบบว่าผิวมันดูดีได้หรือว่าผิวก็ยังเสียอยู่ดังนั้นต้องทาถึง2ข้อนิ้วนะคะก่อนออกมาเจอแดดแบบนี้แล้วก็พกออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อทาซ้ำระหว่างวันไม่ว่าจะนั่งรถบางทีเนี่ยนั่งรถกว่าเราจะเดินทางมาถึงกว่าจะมาถึงทะเลนะคะก็ต้องทาซ้ำเพราะว่าตรงแสงแดดตรงหน้าต่างเนี่ยส่องมาผิวเสียได้เช่นกันพอลงมาเจอลมทะเลแบบนี้แน่นอนถ้าเราไม่ทากันแดดแดดเผาแดดเรื่องของลมด้วยหอบเรื่องของฝุ่นต่างๆมาผิวเราก็จะเสียได้เช่นกันก็ต้องทาทับนะคะทาซ้ำระหว่างวันเคล็ดลับดีๆที่3ค่ะคือหลังจากที่เรานี่เลยตากแดดจัดๆเรียบร้อยหรือว่าเล่นน้ำวิ่งกลางแจ้งแบบนี้ตอนเย็นนะคะกลับไปล้างหน้าให้สะอาดเพื่อเอาแบบว่าคราบความเค็มไอทะเลต่างๆเกลือหรือว่าเรื่องของฝุ่นเรื่องของอย่างเงี้ยเนาะบางทีมันก็จะเจอมีฝุ่นพัดมาลมพัดมาฝุ่นละอองหรือว่าไอทะเลล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยต้องมีบำรุงค่ะคุณต้องพกบำรุงมาและบำรุงเนี่ยก็ต้องเอาแบบที่อ่อนโยนปลอดภัยไร้สารและอย่าลืมนะคะต้องมีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของลดเม็ดสีเมลานินก็คือลดในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณพกมาแบบที่เน้นเรื่องของผัดเซลล์ผิวเยอะๆผิวจะบางลงไม่ได้ระหว่างมาทะเลห้ามเลยไม่เอาสครับมาขัดมาพอกนะเพราะว่าอีกวันรุ่งขึ้นหรือว่าระหว่างวันคุณอาจจะมาเจอแดดขัดไปปุ๊บเนี่ยผิวบางเจอแดดแบบนี้ฝ้าขึ้นค่ะไม่ขัดไม่พอกแต่เน้นบำรุงก็คือให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วก็ลดฝ้าลดกระได้เกดก็ติดมาด้วยนะคะเป็นตัวนี้ค่ะเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับประดับยีนจากKETHYตัวนี้มี10สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดฝ้ากระอย่างเห็นผลถึงระดับยีนเลยช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นแล้วก็ยังทำให้ลดอาการแสบแดงหลังจากเจอแดดแบบนี้บางทีมันแสบผิวก็จะชโลมไว้เลยนะคะก่อนนอนชโลมไว้ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นอุ้มน้ำตื่นเช้ามาผิวจะไม่แดงไม่แสบค่ะแล้วก็รีบมาสก์หน้าด้วยตัวนี้ตามเลยก่อนนอนเป็นเคล็ดลับดีๆเมื่อเรามาเที่ยวทะเลหรือออกแดดนะคะก็ฝากไปด้วยค่ะนี่เลยเกดก็จะพกมาเป็นเซตแบบนี้พร้อมสบู่ด้วยสบู่หั่นก้อนมาเลยค่ะเอามาพกมาที่พักด้วยเพื่อให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์เนียนใสไร้ฝ้ากระเมื่อมาเที่ยวทะเลกับชุดดูแลฝ้าแบบนี้ราคาเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทางKETHYทั่วไทยฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธีมีอะไรปรึกษาKETHYนะคะเราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะขอบคุณมากค่ะ快手
看见每一种生活。